วัสดีครับสวัสดีFCพ่อแม่พี่น้องสุขคนครับโกอีสานพาแดกมาแล้วครับผมมาพี่น้องมื้อนี้ของมักมาแล้วครับซุปหางวัวพี่น้องต้มซุปหางวัวโอ้หอนบือพี่น้องตอนใหญ่ๆเลยโอ้สวยสิได้กินพี่น้องแต่ว่าจักสิเปื่อยบ่เปื่อยเด้อบอกเพิ่นต้มมาให้อยู่ส่วนหนึงก็เลยมาต้มอีกจักหน่อยกับใส่กับแจ่วบีสดเด้อพี่น้องแจ่วบีสดขุ่นอ้วนตัวครับข้าวขัวย่างหลายเลยใส่ข้าวขัวหลายบดขุ่นอ้วนตัวเลยกลมลำพี่น้องผักหลายอย่างพี่น้องครับฝากเจ้าน้อยพี่น้องกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกับเพื่อเป็นกำลังใจให้โกอีสานพาแดกขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่อยากติดตามรับชมโกอีสานพาแดกบ่ว่าสิเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศครับที่คอยเติมกำลังใจให้ตลอดมาขอบคุณหลายๆพี่น้องมาพี่น้องมาเซฟของเหนียวด้วยพี่น้องเด้อเซฟกับบรรยากาศช่วงค่ำๆจังหน่อยขออยากจับของง่ายด้วยพี่น้องเด้อที่อยู่ทางจับของง่ายใบกับโซ่น้ำมือน้ำหลังเอาแบบห่อนๆจังหน่อยพี่น้องพอฝูงวินตั้มไหลขนาดเลยเอาวันนี้ได้ซุปหางวะแซ่บเอาไว้ละเพิ่นกินอยู่นี่อยู่ดีมีแห้งเด้อร้านไหนขึ้นบ่มันจะไปจับของง่ายพี่น้องว่าฝูงวินตั้มมานั่นแล้วมาพี่น้องมาแซ่บๆร่วมกันครับโอ้คือห่อนแต่บ้านโอ้ห่อนมาพี่น้องเป็นได้กินเย็นหลายแม่ตัวที่ได้กินหมดขึ้นกว้างเก่าเอาพอไปได้พี่น้องผมกับผัดดินดีพี่น้องบริจัดโดนเลยพี่น้องเจ้าประจำกาดที่มีความมันพี่น้องความหอมของหางวะคุณไปอยู่ข้างล่างเลยกำลังพอดีพี่น้องเพราะกรุบๆนี่แหละอยู่ข้างล่างเป็นกับมาพัก มาเศร้าหมองดูกันพี่น้องกินเขาเลยครับเอาเลยครับผมผักอะไรย่างพี่น้องอยากกินอะไรบ้างเอา
หมวนทำยังไงก็ยังแซ่บหอนเป็นเมียนหัน เป็นทำความสะอาดนะว่าเป็นคนสวนเนี่ยพี่น้องเจ้าของบ้านพี่น้องว่าสิรับจ้างเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเอาเองว่ามันร้อนไหวตั้งนานสิบัดดื่มสดน้ำง่วงหัวตัวพี่น้องคักคือเขาคักตัวที่ได้กินพี่น้องเลยเหี่ยวเวิดท่านนี่ส้มหวานอยู่ถือใจคักน้องให้ออกไปเลยบักน้าวที่ผมก็ยัง สีให้พี่น้องเบิ่งว่าโอ้คือดกในห้องเพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าเก็บกินโดนได้ละมันว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆได้หรอก
ย็นนอกห้อนในพี่น้องเอ้ยห้อนทั้งในเย็นทั้งนอกไปข้างล่างไปข้างล่างลืมผักบุ้งมาเลยงานมาหลักนี่ก็ผักบุ้งก็มึงก็เอาไม้แล้วเนาะเสียงกระเจ้าเห็นแรงเห็นง่ายกันไปน้องมันเฮ็ดกินด้วยกันมันเฮ็ดเขากินด้วยกันว่ามันเฮ็ดกินได้จากขวางขอบรรยากาศเลยพี่น้องเขากลัวคุณอู้ตัวเกี่ยมรุดมือไปหน่อยโอ้ตอนบางเงี้ยนี่รุดบ่ได้เสียดายของเสียบกับธรรมดาพี่น้องกินอย่างเนี้ยจังไงก็กินนี่ก็คือเย็นแล้วนะตอนเนี้ยคิดว่ากำลังหย่ำพอดีๆพี่น้องเบรกก็หนีจักน้อยก็ดีต้มว่ามันหน่อยๆได้พี่น้องต้มหมูย่างโดน
อู้หางหน่อยๆทั้งปลายมันเปื่อยดีไปเนาะ3 โลครึ่งได้ไปลองเนี่ยคือเป็นมาต้มเองให้เพิ่นต้มมาน้อยนึงบ่อยเพิ่นต้มไม่ลายเพิ่นบ่ต้มให้เพิ่นต้มให้น้อยเดียวเพียงจัดเพิ่นได้บ่มันกว่าตัวพี่น้องมีแต่มันเลยบัดมาเด้อกินเขาแม่บ้านพี่น้องปิดมือบาดเลยเหนียวอ่ะสุดยอดที่พี่น้องมึงภาพอาจจะเป็นมืดๆได้พี่น้องเด้อ แดดมันแก่แน่อยู่เนาะ
ยังไม่เห็นบัตรพี่น้องเจ้าก็กินเขากันพี่น้องแต่ว่าอื่นเพิ่นแล้วล่ะอื่นเพิ่นสั่งแต่งพระเขาลงพี่น้องเขาเลยครับตกฟ้องของอันบ้านพักพี่น้องเก็บกินโรเดอร์บังหน้าคนมาถือใจไรพี่น้องของที่มาคักลองเด้อพี่น้องเด้อซุปหางวะคือกินรสไม่ต้องต้มเองพี่น้องมันโดนได้กินก็อยากได้พี่น้องเด้อเอาแบบนี้ละมีผักกาดหินมาน้ำเด้อพี่น้องหลายโพดผักจะกินอะไรก่อนให้ถอยเจียวจะบางครับพี่น้องตอนนี้ไงก็มูเหนียวก็มูพี่น้องอาจจะมุมม้ามยังไงได้พี่น้องได้ขอตัวขอไปหลายๆครับมันต้องกินแบบนี้พี่น้อง
อละพี่น้องผมว่าเห็นว่าอะไรกับบื้นตุ่รอยู่หันมันกินอิ่ม3 เทียหรอจากว่าท่านอิ่มตั้งใจอยู่ตักเหลืออยู่ด้วยพี่น้องพอแล้วกินพออยู่ได้ จะได้พี่น้องขมอำลำพี่น้องโอ้คักคือเก่าพี่น้อง กินไปกินมาเบิดอีหลีบาดเนี่ยอ๋อสุปหางว่าพี่น้องใส่กับเจ้าบีสดคักคือเก่าพี่น้องคือพี่น้องถามมาคืองวกหน้างวกหลังคือแต่เบากูงวกตัวพี่น้องอังเดียกับยานกันเห็นบ่ยานยังว่าจะยันลอยหลังพี่น้อง เอาบันไปเกี่ยวงานตำรวจเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ทำนี้แล้วพี่น้องเด้อสุปหางว่าใส่กับบรรยากาศดีๆกับส่วงแรงๆครับคือเขาพี่น้องลำๆรวยๆครับมื้อนี้โกอีสานพระแดกขอตัวจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมไปแล้ว